เพราะเราไม่รู้จักไงที่ครูบาบอกว่าถ้าคนเคยเห็นผีเนี่ยจะไม่กลัวผีไอ้ที่กลัวผีเนี่ยคือมันไม่เคยเห็นไงนะเพราะมันไม่รู้จักผีคืออะไรนะพอไม่รู้จักมันก็เลยหวาดกลัวธรรมชาติของคนที่ยังไม่รู้จักย่อมหวาดกลัวนั่นคือธรรมชาติสิ่งไหนที่เรายังไม่รู้เราย่อมสงสัยนะสิ่งใดที่เรายังไม่แจ้งเราย่อมตีความเนี่ยหมายถึงเสียงที่เรายังไม่รู้จักเห็นไหมพอเสียงใดที่เรายังไม่รู้จักเราจะพยายามให้ค่าของเสียงนั้นว่ามันคืออะไรพยายามค้นหาแต่เสียงไหนที่เรารู้จักแล้วมันจะเฉยยกตัวอย่างเช่นเสียงรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแป้นมาก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงรถก็เฉยแต่ถ้าเป็นเสียงที่แปลกไปที่เราไม่เคยได้ยินใจมันจะวิ่งไปจับทันทีเลยเกิดความสนใจขึ้นมาเพราะอะไรเพราะความอยากรู้ความสงสัยนะจนกว่ามันจะรู้นะว่ามันคืออะไรไงมันถึงจะยอมปล่อยนั่นแหละนะมันเป็นอย่างนี้เสมอเลยใจเราคนที่ยังไม่รู้จักผีก็จะกลัวผีเป็นธรรมดาพอรู้จักผีแล้วไปอยู่ไหนก็ไม่กลัวเพราะมันรู้ว่าผีคืออะไรนะเมื่อก่อนเห็นพี่นัทไปทำอะไรนะกุดแดงไปกุดแดงนี่เคยเห็นอะไรไหมไม่เคยเห็นเลยครับ มีแต่เขาล่ำเขาลือใช่ไหมนะเขาว่าอย่างงั้นเขาว่าอย่างนี้พวกไปภาวนาพอไปอยู่กุดแดงก็ว่าอย่างงั้นว่าอย่างนี้ระหว่างกุดแดงกับกุดแมชิเจิ้นก็ไม่ไกลกันนะถ้ามันมีผีอยู่นั่นจริงมันจะไม่ไปหาแมชิเจิ้นบ้างเหรอนี่ถ้าพูดความจริงก็ฟังกันยากเหมือนกันนะสะเทือนวงการเลยนะบอกไว้ก่อน ถ้าพูดความจริงนะโอ้เมื่อก่อนเราก็เป็นเหมือนกันนะก็กลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จักนะเขาว่ากุดนี้มีผีก็ไปนะมีครั้งหนึ่งเราไม่รู้จักว่าคือเรายังไม่มีสัญญาคือยังไม่มีใครเล่าอะไรให้ฟังว่ากุดตรงนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยครูบาก็ไปภาวนานะเข้าไปปฏิบัติภาวนาก็เฉยนะก็เหมือนกุดปกติทั่วไปเลยที่เราเคยอยู่นะพอเสร็จปุ๊บลงมาเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยตัวดีเลยนะเห็นอะไรไหมนั่นเอาแล้วก็จังหยอกเด็กหน่อยนะครูบาอาจารย์ท่านก็หยอกเราไงอยากรู้ว่าเรารู้สึกยังไงท่านก็เริ่มถามว่าเห็นอะไรไหมเอาแล้วกูต้องเห็นอะไรวะถ้าไม่เห็นอะไรก็เหมือนกับว่าเราปฏิบัติภาวนาไม่ก้าวหน้าไงเนี่ยก็พยายามที่จะไปเห็นอะไรเหมือนกันท่านก็เล่าให้ฟังไงเนี่ยพอบอกไม่เห็นอะไรท่านก็เล่าให้ฟังนะว่ากุฏนั้นน่ะมีนั่นมีนี่นะมีพญานาคบ้างมีผีบ้างท่านก็เล่าไปนั่นแหละพอสัญญาตัวนี้มันบันทึกไว้แล้วเชื่อไหมว่าการเข้าไปอยู่กุฏหลังนั้นนะครั้งต่อไปนี่มันไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือนเดิมเลยนะมันจะเป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นทันทีเลยเนี่ยระบบสัญญาเนี่ยจากให้มีอะไรกลายเป็นมีทันทีนะทีนี้จะเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งให้ฟังเรื่องพระที่อยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำอินเป็นพระอคันตุกะมาจากวัดไหนไม่รู้ท่านมาปฏิบัติด้วยกุฏก็หาที่เขาเรียกว่าหากุฏว่างนี่ยากอยู่นะตอนนั้นนะกุฏมันเต็มไปหมดก็เหลืออยู่กุฏเดียวเป็นกุฏที่พระที่ท่านเป็นโควิดนะเพิ่งมรณภาพไปเขาทำความสะอาดกุฏเสร็จตอนช่วงเช้าเงี้ยพอช่วงเย็นเนี่ยท่านช่วงค่ำท่านก็เข้าไปอยู่ท่านเดินทางมาก็เข้าไปอยู่
ไปอยู่ได้คืนหนึ่งเราก็ไปถามว่า เป็นยังไงบ้าง หลับสบายดีไหมสบายดีครับท่านก็ตอบนะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเราก็เลยว่าเห็นอะไรไหม เอาอีกแล้ว นะเราโดนเล่นมาเยอะเราขอเล่นคืนมั่งเราก็ถามว่าเห็นอะไรไหมท่านก็บอกเห็นอะไรโอ้นี่พระท่านเพิ่งตายไปเพิ่งเผาได้ไม่กี่วันเนี่ยว่าท่านป่วยเป็นโควิดท่านเป็นโควิดเพิ่งมรณภาพไปนะเพิ่งตายไปพอวันต่อมาพระรูปนั้นท่านไม่อยู่กุฏนั้นเลยนะย้ายไปอยู่กุฏข้างๆกันนั่นแหละนะไม่ไกลกันหรอกห่างกันสัก30 เมตรได้นะไม่ไกลเลยสัก30-40 เมตรนี่แหละ ย้ายหนีนะกลัวผีนะแต่ถ้าเรามาคิดดูดีๆนะว่าวะขนาดคนยังย้ายไปได้ คนเนี่ยยังย้ายจากกุฏเดิมเนี่ยไปอยู่อีกกุฏหนึ่งได้แล้วผีมันจะย้ายไปด้วยไม่ได้เหรอถ้ามันมีนะ มันก็น่าตั้งคำถามอยู่นะสำหรับผู้คนที่กลัวผีนะเนี่ยถ้าผีมันอยู่ที่กุฏนะมันจะไม่ไปทั่ววัดได้เหรอนะยิ่งผีไม่มีความเหนื่อยนะเพราะไม่มีร่างกายไงมันยิ่งจะแวบไปนั่นแวบไปนี่ได้นะขนาดเราพระเดินจากศาลามาถึงกุฏเนี่ยยังมาถึงได้ผีมันจะแวบมาไม่ถึงเลยเหรอนะผีมันอยู่ที่ไหนอ่ะนะคนที่มีผีไปไหนก็มีผีนะคนที่ไม่มีผีไปอยู่ไหนก็สบายไม่มีผีหลวงตาบอกผีมันอยู่ในความคิดนะผีเนี่ยนะมันมีในความคิดแต่จะพูดให้มันลึกซึ้งลงไปอีกนะผีหมายถึงความกลัวนะเมื่อกลัวที่ไหนผีก็มีที่นั่นนะความกลัวนี้จะผลักดันให้ปรุงแต่งนะจะปรุงแต่งไปมันจะอาศัยสัญญาคือความจำจากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นมานะเอามาปรุงแต่งให้เกิดความกลัวย้อนกลับไปสมัยเด็กๆกันนะพี่น็อตเคยเป็นไหมสมัยเด็กๆตัวกูใบเองเนี่ยกลับจากโรงเรียนขับมอไซค์กลับจากโรงเรียนเนี่ยตอนขับอยู่ในเมืองนี่ปกตินะไม่กลัวบ้านเรามันอยู่บ้านนอกระหว่างในเมืองเขตในเมืองมันจะอุ่นนะช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยกลับจากกีฬาสีหรืออะไรเงี้ยหรือเรียนพิเศษเนี่ยทุ่มหนึ่งแล้วกลับมาขับมอไซค์กลับมาเขตในเมืองมันจะอบอุ่นเพราะมันมีพวกสิ่งก่อสร้างเยอะมันมีปูนมาระบายความร้อนตอนคืนพวกหินพวกปูนเนี่ยจะระบายความร้อนในเมืองก็เลยอุ่นพอออกเขตบ้านนอกปุ๊บมันมีแต่ป่าแต่ต้นไม้ไงมันจะเย็นมากมันก็เปี่ยวครับแล้วก็เปี่ยวด้วยทั้งเปี่ยวทั้งเย็นบรรยากาศมันให้พร้อมที่จะปรุงแต่งไปในสิ่งที่มันกลัวเอาคิดดูว่าขับรถออกมาเนี่ยขี่รถออกมาเนี่ยปื๊ดออกมาพอถึงเขตบ้านนอกนี้แบ่งเลยนะมันจะเย็นแบบเยือกเลยขนนี่ก็จะลุกสู้ไปทั้งตัวเลยเอาแล้วนะบรรยากาศอย่างนี้แหละลักษณะอย่างนี้แหละกลัวยิ่งทางกลับบ้านเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเคยมีคนตายตรงโค้งนั้นตรงนี้รถคว่ำการขับรถผ่านตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่แสนลำบากที่สุด แล้วไปดูหนังอ่ะเราเคยดูหนังกันมีสัญญาจากหนังด้วยนะว่าจะมีผีมาซ้อนมอไซค์อย่างเงี้ยถูกไหมไอ้กระจกหลังก็ไม่กล้าดูนะต้องหักลงนะเห็นไหมความคิดมันหลอกเราความจริงไม่มีอะไรเลยนะนี่เราคิดไปเองหมดเลยนะเราคิดไปเองหมดเราปรุงแต่งไปเองหมดเลยคิดเองก็กลัวเองนะคิดเองหลงเองกลัวเองนะสติปัญญาไม่รู้หายไปไหนไม่เคยอยู่กับความจริงได้เลยเป็นอยู่ในความคิดหมดนะการกระทำทั้งหมดก็เป็นไปตามอำนาจของความคิดไงเพราะมันเชื่อแล้วไงหักลงแหละกระจกนี่หักลงกลัวผีซ้อนท้ายก็ขยับไปนั่ง
ต้องเบาะไอ้เบาะหลังนี่ต้องพยายามขยับนั่งให้มันได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้คิดว่าไม่ให้ใครซ้อนท้ายได้ แต่ลืมไปว่าข้างหน้ามันก็ว่างไง ถ้ามันมานั่งหน้าน่ะยุ่งเลยนะ ครูบากล้าหันหลังไหมครับ ไม่ คือจ้องข้างหน้าอย่างเดียว อย่าได้หันหลังกลับไป ความรู้สึกประหนึ่งว่ามันลอยอยู่ข้างหลังเรานะมีครั้งหนึ่งเราลงรถโดยสาร รถบัสอะรถทัวร์หลังจากเลิกโรงเรียนมา แล้วทางเข้าบ้านครูบาเนี่ย มันจะเป็นพื้นนา เป็นทางไปนาน่ะ มันโคตรเปี่ยวเลยนะ เด็กบ้านนอกอ่ะพี่น็อตมันโคตรเปี่ยวเลย แล้วต้องเดินจากถนนน่ะ จากถนนใหญ่ถนนหลวงน่ะ เข้าไปที่บ้านน่ะ ประมาณสัก น่าจะ600-700 เมตรได้ ไกลเปี่ยวมาก แล้วมันไม่มีบ้านใครอ่ะนะถ้าเด็กบ้านนอกจะเข้าใจดี คือบ้านอยู่นาไม่มีบ้านใครเลยเนี่ยเป็นบ้านหลังเดียวโดดๆอยู่ในทุ่งนาอยู่กลางนา การเดินของเรานี่ ทั้งเดินทั้งกลัวไปหมดทุกอย่างนะจินตนาการว่าจะมีผีนี่ลอยเข้ามาข้างหลังเสมอ ความรู้สึกยิ่งคิดยิ่งกลัว เมื่อก่อนมันไม่สามารถที่จะเข้าใจตรงนี้ได้หรอกมันมีแต่ความกลัวเพิ่งมาเข้าใจตอนนี้แหละเดินมาเนี่ย รู้สึกว่าจะมีผีกระสือหรืออะไรเนี่ยลอยจะมาคาบคอเราอยู่เสมอนะเราดูหนังมาเห็นไหมว่ามันเอาสัญญาสิ่งที่เราดูมาปรุงแต่งพยายามกำจัดความกลัวตัวเองด้วยการร้องเพลงหรือตะโกนดังๆนะหรือพยายามจับผิดผีนะจินตนาการว่ามันมาใกล้แล้วก็หันกลับไปดูเพื่อจะเอมันไงนะหันกลับไปก็ไม่มีอะไรนะก็กลัวพอกลัวมากวิ่งเลยตัวครูบานี่วิ่งเลยจากเดินอยู่ดีนี่วิ่ง ทั้งขนลุกทั้งวิ่งแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะความจริงก็ไม่มีอะไรแต่ความคิดมันหลอกเราเห็นไหมครูบาเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์เหล่านี้นะมีประสบการณ์ไหม เดินไปก็ร้องเพลง ใช่พยายามหลอกตัวเองข่มความกลัวไว้ที่จริงในหัวอกหัวใจนี่กลัวไปหมดนะเราเห็นกระบวนการทำงานของมันทั้งหมดเลยนะเธอจงระวังความคิดของเธอเพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นความเชื่อของเธอมันคิดเรื่องเหล่านั้นมันก็เชื่อว่ามีเหล่านั้นเธอจงระวังความเชื่อของเธอเพราะความเชื่อของเธอจะกลายเป็นการกระทำของเธอเพราะมันเชื่อว่ามันเป็นมีผีมันก็วิ่งเลยเห็นไหมหนีผีมันไม่เคยคิดจะสู้หรอกมีแต่หนีนะต้องเข้าไปถึงเขตบริเวณบ้านถึงจะอบอุ่นนะเพราะมีสัญญาความเชื่อว่าผีเข้าบ้านเราไม่ได้เพราะมีพระภูมิเจ้าที่คอยดูแลอยู่ที่จริงเรานั่นหลอกตัวเองทั้งนั้นแหละเราเชื่อเองแล้วก็หลงเองจินตนาการเองปรุงแต่งเองคิดเอาเองหมดเอาเองหมดทุกอย่างหลงอยู่ในภพของความเชื่อความคิดตัวนี้นะครูบาต้องบอกว่าคนเราเนี่ยมันเป็นอยู่ด้วยความเชื่อทั้งหมดเลยมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่จะออกจากความเชื่อเหล่านี้ได้นะจะเชื่ออะไรก็คือคนนั้นนะมีแต่พระอริยเจ้าทั้งหลายเท่านั้นที่สามารถทำลายความเชื่อเหล่านี้จึงพบความจริงจึงเป็นอยู่ด้วยความจริงแท้ได้นะไปสังเกตดูเถอะเราน่ะเป็นอยู่ด้วยความเชื่อทั้งหมดเลยนะกว่าจะมาถึงบางอ้อได้เนี่ยโอ้ แล้วก็ขำตัวเองนะทีนี้นะก็นั่งขำตัวเองเนี่ยเรามาเล่าสู่กันฟังนะกูเชื่อว่าผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยก็คงมีประสบการณ์นี้นะมีประสบการณ์คล้ายๆกันหมดเห็นไหมนี่พูดถึงความคิดนะความปรุงแต่งนะที่ผลักดันให้เกิดอารมณ์เป็นผลที่เกิดจากความคิดนะอารมณ์นะไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นผลที่เกิดจากความคิดนะคิดถึงเรื่องไม่ดีเป็นยังไง
หวาดกลัวหวาดระแวงเห็นไหมคิดถึงเรื่องผีก็กลัวผีเห็นไหมไอ้ความกลัวนั่นแหละนะเป็นผลจากความคิดเมื่อก่อนไม่ได้คิดถึงเรื่องผีผีก็ไม่มีนะคิดถึงเรื่องกามเรื่องความสวยความงามเรื่องการเสพสมนะมันก็มีอารมณ์เกิดขึ้นในนั้นคิดถึงอะไรก็มีสิ่งนั้นปรากฏขึ้นเมื่อก่อนยังไม่ระลึกถึงไม่คิดถึงมันสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีคิดถึงญาติพี่น้องก็มีความห่วงหาความอะไรอยู่ในนั้นนะตอนไม่คิดถึงก็ไม่มีเราเป็นอยู่ด้วยความคิดกันทั้งนั้นเราไม่เคยเป็นอยู่กับความจริงเลยความจริงล่ะแค่นี้แหละที่เราสัมผัสอยู่กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นนะระลึกถึงได้แต่ไม่คิดถึงนะระลึกถึงหมายถึงว่านะนึกถึงอ่ะกับคิดถึงมันต่างกันคิดถึงมันจะมีอารมณ์อยู่ในนั้นนึกถึงมันแค่ระลึกรู้ไม่มีอารมณ์เข้าใจไหมคิดถึงมันจะมีอารมณ์อยู่ในนั้นคิดถึงเนี่ยจะมีความอยากพบเจออยากหาอยากอยู่ใกล้อยากสัมผัสอยากพูดง่ายคือใจเรามันจะถูกดึงดูดไปหาสิ่งเหล่านั้นแล้วเราอยากไปในสิ่งไปหาสิ่งเหล่านั้นนี่เรียกว่าคิดถึงส่วนนึกถึงหรือระลึกถึงนะมันจะไม่มีอารมณ์อยู่นะมันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้เราระลึกถึงสิ่งนั้นแต่ไม่มีอารมณ์แฝงอยู่ในนั้นอันนี้ให้เข้าใจในภาษาอย่างนี้นะเราจะได้แยกแยะออกว่าเวลาพูดถึงคิดถึงมันหมายถึงอะไรพูดถึงระลึกถึงมันหมายถึงอะไรนะ มีคำถามไหมมีไหม ครับเป็นคำถามของคุณอัมพลลาภส่งเสริมครับขออนุญาตถามครับครูบาตอนนั่งสมาธิจิตบอกมีสติรู้ดูที่จิตพิจารณาธรรมความหมายคืออะไรครับครูบาขอบคุณครับหมายถึงให้มีสติไงไอ้จิตบอกก็ไอ้ตัวมันเองนั่นแหละบอกมันเอง มันไม่ใช่จิตบอกมันเป็นกิริยาหนึ่งของจิตที่มันเอามาสอนตนเองนะมันคิดดีมาสอนตัวมันเองที่เกิดจากอาการที่ได้ยินได้ฟังมาว่าลักษณะอย่างนี้นะคือสิ่งที่ถูกต้องนะจิตโดยเนื้อแท้ไม่มีภาษาไม่มีนึกไม่มีคิดจึงเรียกว่าจิตโดยเนื้อแท้นะไอ้นึกไอ้คิดเรียกว่ากิริยาของจิตนะมีเสียงมีเรื่องราวมีเนื้อหามีภาษาใดๆนะสามารถบ่งบอกถึงวัตถุนั้นวัตถุนี้ได้นะเป็นเอาง่ายๆคือคิดในใจและมีภาษาบอกตัวเองเหมือนเรากำลังอ่านอะไรให้ตัวเองฟังกำลังพูดกับตัวเองในใจนะสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากจากจิตนั่นแหละแต่มันคือกิริยาของจิตนะอาศัยจากมันได้อาศัยประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้เหมือนครูอาจารย์ตะวันนะอาจารย์ตะวันท่านนั่งสมาธิอยู่นะอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงหลวงตามหาบัวเห็นไหมไอ้ที่ได้ยินเสียงหลวงตามหาบัวนั้นไม่ใช่หลวงตามหาบัวมาหานะไม่ใช่นะแต่เพราะอะไรนะมันเกิดจากกิริยาของจิตของท่านเองที่แสดงอาการนั้นออกมาคนจะเข้าใจว่าหลวงตามหาบัวมาหานะไม่ใช่ไม่ใช่เลยเป็นเสียงของหลวงตามหาบัวจริงเพราะครูอาจารย์ตะวันท่านศึกษาหลวงตามหาบัวมามีนิสัยวาสนาร่วมกันนะเคยเป็นครูบาอาจารย์กันมาไอ้ตัวเนี้ยจึงเข้าใจว่าจิตตัวเนี้ยก็เลยเข้าใจว่าเสียงนั้นคือเสียงของหลวงตามหาบัวแต่ความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหมเป็นอาการของจิตท่านนั่นแหละที่แสดงออกมาสอนมันเองเนี่ยท่านก็ได้ประโยชน์
จากสิ่งที่ท่านกำลังหลงอยู่นะแต่คนฟังจะเข้าใจว่าหลวงตามหาบัวมหาไม่ใช่เขาเรียกว่ากิริยาของจิตในฝ่ายกุศลที่มันแสดงขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละบางทีก็มีหลวงตาไปหาเงี้ยบางทีก็เป็นครูบาไปหาเงี้ยก็มีแล้วแต่เราที่เขาเรียกว่ามีความสนใจในครูบาอาจารย์องค์ไหนนะมีสัญญานะกับครูบาอาจารย์องค์ไหนนี่แต่มันมีอะไรที่ลึกลับกว่านี้อยู่แต่พูดแค่นี้แล้วครับคำถามจากคุณอ่านแล้วคือขอไปครับคำถามจากคุณรัตนาพรกราบสาธุครูบาค่ะ ขออนุญาตถามว่าความคิดถึงทำไมจึงรุนแรงมากเลยคะมันมีอารมณ์ไงมันมีความอยากความปรารถนาเราจะมาชำแหละอารมณ์คิดถึงให้ฟังนะในอารมณ์คิดถึงมีอะไรอยากไปหานะถ้าไปหาไม่ได้ก็ขอให้ได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงไม่ได้ก็ขอให้ได้รู้ว่าเขายังโต้ตอบกับเราถ้าเขาโต้ตอบไม่ได้ก็ขอให้เขารู้ว่าเขาอ่านอยู่อย่างเงี้ยอย่างส่ง messenger ไปแค่เขาอ่านก็รู้แล้วว่าเขายังอยู่เขายังอ่านของเราอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามไออารมณ์ความคิดถึงเนี่ยถ้าไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบมันจะคิดกังวลใจกระวนกระวายนะจะคิดปรุงไปต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นนะไอคิดดีกับไอคิดชั่วจะสู้กันแล้วทีนี้นะไอคิดดีกับคิดชั่วจะสู้กันเพราะอะไรเพราะในความคิดถึงนั้นมันมีเขาเรียกว่ามีตัณหาเป็นตัวชักใหญ่เป็นตัวนำอยากอยู่อยากกอดอยากหอมอยากใกล้นะอยากได้ยินอยากสัมผัสมันตัวนี้แหละตัวร้ายเลยนะความคิดถึงจึงเป็นสิ่งที่โอ้โหที่กัดกินใจของคนกัดกินมากลองคิดถึงใครสักคนดูสิบางทีน้ำตาร่วงเลยนะน้ำตาร่วงเลยสมัยก่อนนี่โอ้ยคิดถึงผู้สาวคิดถึงผู้สาวโทรหาไม่รับพอไม่รับเราก็กังวลใจทักอันดับแรกทักหาก่อนทักหาไม่อ่านอะยิ่งหนักเลยยิ่งอยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่โทรหาไม่รับหนักเลยคิดไปต่างๆนานาคิดไปทั้งดีและไม่ดีคิดไปหมดบางทีก็คิดว่าหรือว่าเขาอยู่กับผู้ชายอื่นนู่นมันไปงู้นนะเบอร์แรกเลยครับครูบาอันนี้อันนี้คือเบอร์หนึ่งที่คิดอย่างนี้เลยแล้วแต่คนแล้วแต่คนบางทีก็คิดว่าหรือว่าเขาลืมโทรศัพท์ไว้หรือว่าเขาหลับมันพยายามคิดไปทุกอย่างอ่ะมันจะเริ่มคาดคะเนจากระยะเวลาจากสถานการณ์จากประสบการณ์อุ้ยหนักหน่วงมากจนกว่ามันจะรู้ความจริงนั่นแหละนอนก็ไม่หลับครูบาเชื่อว่าหลายคนเป็นนะซึ่งทุกคนมีประสบการณ์นี้เห็นไหมว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหนเราไม่อยากเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้เหรอหรืออยากตกอยู่ใต้อำนาจของมันครูบานี่ทรมานมากไหนว่าความรักกันมีความสุขโอ้มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเราอยากเป็นอิสระจากมันเราอยากมีความรักที่ไม่มีความทุกข์แต่เมื่อไหร่ก็ตามหากรักนั้นประกอบไปด้วยตัณหาไม่มีทางมีความสุขได้หรอกมีแต่ความทุกข์แต่รักที่ไม่มีตัณหานั่นแหละจะมีความสุขจะเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงโดยไม่หวังสิ่งใดในเมื่อเราไม่หวังสิ่งใดใจที่ไม่มีความปรารถนาใดมาบีบคั้นความรักเรานี่จะบริสุทธิ์มากความรักของเรานี่จะบริสุทธิ์มากเรียกว่าความเมตตาล้วนๆก็ว่าได้แต่ความรักของปุถุชนเป็นยังไงมีความปรารถนาไงมีความอยากได้จริงๆมันรักตัวมันเองนะไม่ได้รักเขา
แต่การที่มีเขามาปุ๊บตัวมันจะได้มีความสุขไง แต่มันมองไม่เห็นหรอกมันก็บอกว่ารักเขารักเขาแต่ความเป็นจริงอะไรรักตัวเองตัวเองมันทุกข์ไงจึงพยายามเสาะแสวงหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการมาครอบครองให้ได้นะถ้ามันรักเขาจริงนะมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกซึ่งไม่มีใครรักเขาจริงหรอกมันคงไม่ได้เลิกกันหรอกถ้ามันรักเขาจริงจริงมันรักตัวเองไงพอไม่ถูกใจก็เลิกเห็นไหมไม่ถูกใจตัวเองก็เลิกนะดูดีๆแล้วว่าคำถามจากคุณวินนี่ครับกราบเรียนถามครูบาโกรธจนนึกลมหายใจได้น้อยมากเลยค่ะเหมือนตกนรกอยู่ตรงนั้นหนีไปไหนก็ไม่ได้ควรทำอย่างไรคะถ้าเรามีสติเราจะเห็นอารมณ์โกรธก่อนนะอันดับแรกเมื่อเราเห็นอารมณ์โกรธเรารู้ว่าเราโกรธปุ๊บนะอาศัยอารมณ์นั่นแหละเป็นเครื่องเรียนรู้นะเรียนรู้ยังไงเอ้าเราจะมาชำแหละความโกรธดูว่าความโกรธนี้เป็นเราไหมเนี่ยโกรธนี้เป็นเราไหมเห็นโทษของมันหรือยังนะถ้าเห็นโทษมันแล้วไอ้ความโกรธนี้เป็นเราไหมนะถ้าอารมณ์นี้เป็นของเราจริงเราต้องควบคุมมันได้นะบอกมันให้หายโกรธได้เอาความโกรธหายไปเดี๋ยวนี้นะถูกไหมถ้าเป็นเราต้องบังคับบัญชาการมันได้พอเราบอกมันหายมันก็ไม่หายความโกรธอย่าหายนะบางทีมันก็หายไปแล้วความโกรธจึงไม่สามารถที่จะเอาเจตนาเราไปบังคับมันได้เราจะรู้ชัดได้ว่าความโกรธนั้นไม่ใช่เราแล้วที่ครูบาบอกทุกสรรพสิ่งมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันและมันก็ดับลงตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันเนี่ยนี่คือความเป็นจริงไม่มีเราในนั้นตั้งแต่ต้นแต่ด้วยความไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรนะความขาดสตินะขาดการปฏิบัติเพื่อความรู้แจ้งในสิ่งเหล่านั้นจึงหลงว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเราเสมอเป็นของเราเสมอผู้ที่มีสติปัญญาเห็นสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริงเห็นความโกรธเป็นความโกรธนะเพราะทุกสรรพสิ่งมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันนะและมันก็ดับลงตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันเราเป็นเพียงผู้เฝ้าดูสิ่งเหล่านั้นเกิดและดับเท่านั้นนี่เรียกว่าผู้เป็นอยู่ด้วยสติปัญญานะวิธีจะมาเห็นอย่างนี้ได้ต้องฝึกสติเจริญสติให้มั่นนะฝึกอานาปานสติจนจิตตั้งมั่นจะเห็นสิ่งเหล่านี้และเป็นผู้ขาดออกจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีวิธีนี้แหละวิธีเดียวเท่านั้นแหละนะที่จะเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าคำถามจากคุณชัชวาลครับสอบถามครับเวลาท่องบทสวดอิทัปปัจจยตาทำไมถึงมีอาการง่วงเหงาหาวนอนตลอดเลยครับไม่เกี่ยวกับบทสวดนะบางทีสัญญาเราเคยยึดมั่นหมายว่าท่องบทนี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้ประหนึ่งว่าเราเพียงแค่ตากระทบรูปนะเห็นคนกำลังกินส้มตำนะปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคุยส้มตำนะเต็มคำนะอ้าปากกว้างๆนะหย่อนคำข้าวพร้อมส้มตำนั้นใส่ในปากน้ำลายเราเห็นพอเราเห็นปุ๊บน้ำลายเนี่ยจะเสาะทันทีเลยทั้งที่ไม่ได้กินนี่คือรสชาติที่มันเคยจดจำไว้ลักษณะของบทสวดนี้ก็เหมือนกันเราเคยมีสัญญาจดจำว่าสวดบทนี้จะเป็นอาการอย่างนี้พอเราเริ่มสวดเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเป็นอาการอย่างนี้เข้าใจหรือยังนะประหนึ่งว่าเราเคยจดจำว่านะไปอยู่ในที่มืดมันน่ากลัวมันลึกลับพอเราเดินเข้าที่มืดเพียงลำพังจะเกิดอาการกลัวขึ้นมาแต่เราเดินไปตรงนั้นในเวลากลางวันกลับเป็นปกติ
ในสถานที่ที่เดียวกันต่างกันเพียงแค่กลางวันและกลางคืนความรู้สึกก็เปลี่ยนเช่นกันเพราะมันเคยมีความยึดมั่นถือมั่นมีอารมณ์อยู่ในสิ่งที่มันกระทบอยู่ตลอดนะมันจึงไม่เกี่ยวกับบทสวดนะหากมันเกี่ยวกับบทสวดนั้นจริงใครสวดมันก็ต้องง่วงถูกไหมถ้ามันเป็นผลอันเกิดจากบทสวดนั้นนะบางคนสวดก็ง่วงบางคนสวดก็เฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับบทสวดเลยนะแต่เพราะเราไม่รู้จักมันไงนะเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงบทสวดว่าเป็นนั่นเป็นนี่จงสวดมนต์สวดบทใดก็ตามเป็นการสวดเพื่อเจริญสติอย่าสวดเสริมกิเลสให้สวดเพื่อทำลายกิเลสนะสวดมนต์นี้มีประโยชน์มากและก็มีโทษมากเช่นกันนะผู้ที่มีสติปัญญาในการสวดมนต์จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นประโยชน์ส่วนผู้ที่ไม่มีสติปัญญาสวดมนต์นั้นจะเป็นมีแต่โทษเลยเพราะอะไรสวดเสริมกิเลสสวดเสริมกิเลสเป็นอย่างไรนะสวดมนต์เสริมกิเลสเป็นอย่างไรสวดเพื่อปรารถนานะสวดหวังร่ำหวังรวยหวังอายุยืนนะหวังไม่มีโรคภัยนะสวดด้วยความปรารถนามีความอยากเป็นตัวนำในการสวดนะสังเกตไหมคนสวดมนต์หวังรวยนะบางคนสวดหวังว่าอายุจะยืนเขาเรียกสวดเสริมตัณหาเป็นการสวดมนต์เพื่อเพิ่มตัณหาไม่ได้เป็นไปเพื่อทำลายตัณหาเลยนะหมายถึงเสริมความอยากในใจไม่ได้ทำลายความอยากในใจการสวดมนต์แบบนี้เป็นโทษนะเป็นโทษเป็นภัยนะไม่ได้เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นะทั้งที่สวดบทเดียวกันมนต์เดียวกันคาถาเดียวกันแต่คนสวดอีกชนิดหนึ่งเป็นการสวดเพื่อเจริญสตินะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าสาธยายคำสอนพระพุทธเจ้านะหมายถึงว่าสวดเพื่อเรียนรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรน้อมจิตเข้าถึงคุณงามความดีถึงพระรัตนตรัยสวดเพื่อบูชาคุณงามความดีประหนึ่งเรานอบน้อมใจเราเข้าหาพระพุทธเจ้ามีจิตใจตั้งมั่นจดจ่อกับคำสวดนั้นไม่ให้ใจนี้วอกแวกออกไปทางใดทางหนึ่งนะไม่ใช่สวดไปคิดไปปากสวดปั๊บแต่ในหัวเนี่ยมันไปไหนก็ไม่รู้คิดไปนะสวดก็ตั้งใจสวดปากสวดหูได้ยินเสียงเพ่งลงไปในบทสวดนั้นนะรวมใจให้เป็นหนึ่งนะเขาเรียกว่าสวดสร้างเสริมสมาธินะไม่ได้เสริมตัณหาแต่เป็นการสวดเพื่อให้ใจนั้นตั้งมั่นขึ้นมาทั้งนี้สวดมนต์บทเดียวกันนะแต่ผลลัพธ์ต่างกันมากเห็นไหมนี่จึงเรียกว่าสวดมนต์ที่เป็นประโยชน์เราเป็นคนประเภทไหนตอนเนี้ยเป็นประเภทไหนอยู่นะอย่าเข้าใจผิดนะครูบาไม่ได้รังเกียจบทสวดแล้วไม่เคยดูถูกบทสวดมนต์ครูบากำลังสอนว่าเราหาประโยชน์จากบทสวดมนต์ได้อย่างไรและจะเป็นโทษกับบทสวดมนต์ได้อย่างไรฟังให้มันดีเราเป็นคนประเภทไหนอยู่ตอนนี้คำถามจากคุณกิฟต์ครับกราบนมัสการเจ้าค่ะ31ภพภูมิมาจากการปรุงแต่งของเราใช่ไหมเจ้าค่ะจักรวาลคือจิตภพน้อยใหญ่เกิดในจิตและก็ดับในจิตพูดแบบนี้มีน้อยคนที่จะเข้าใจส่วนใหญ่เราจะเข้าใจแต่ภพที่อยู่ภายนอกแต่ภพภายในเราไม่เคยเห็นมีแต่นักปฏิบัติภาวนานะที่มุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์จะเห็นภพน้อยใหญ่นะ31ภพภูมิเกิดในจิตแล้วก็ดับในจิต
จะไม่ได้มองเห็นภพภูมิภายนอก อย่างที่เราเคยเข้าใจว่าสวรรค์อยู่บนฟ้านรกอยู่ใต้ดินนะเราจะเข้าใจอย่างนั้นแต่นักปฏิบัติธรรมนะหรือเรียกว่าปรมัตถธรรมธรรมอันเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ท่านเหล่านี้จะเห็นภพนะภพเหล่านี้ภพเปรตภพสัตว์นรกคือใจที่มีความเล่าร้อนนะเมื่อใดก็ตามใจเกิดความเล่าร้อนความกระวนกระวายความทุกข์ระทมถ้าจะเห็นว่าภพแห่งสัตว์นรกได้ปรากฏขึ้นในนี้แล้วนะเพราะเหตุอย่างนี้ใจจึงได้รับผลอย่างนี้ถ้าจะเห็นทางเดินทั้งหมดเห็นต้นสายปลายเหตุของใจที่ไปจุติในภพนั้นเมื่อใจมีความหวาดกลัวหวาดระแวงมีความกังวลถ้าจะเห็นว่าภพเหล่านี้ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานเมื่อใจมีความโกรธเกรี้ยวกราดนะมีความเกลียดความโกรธความอาฆาตพยาบาทถ้าจะเห็นว่าภพแห่งอสุรกายได้ปรากฏเมื่อไรก็ตามใจที่มีความปรารถนานะมีความสุขความปรารถนาความเบิกบานใจถ้าจะเห็นภพของสวรรค์เมื่อไรก็ตามเห็นใจที่สงบใจที่นิ่งใจที่ว่างถ้าจะเห็นภพของพรหมนะส่วนภพของพรหมนี่น้อยนักที่จะเห็นจนกว่าจะเข้าถึงสภาวะสมาธิฌานจึงจะปรากฏภพของพรหมขึ้นในจิตนะนักปฏิบัติธรรมจึงเห็นภพน้อยใหญ่ภายในจิตแล้วก็ดับในจิตนี่เรียกว่าปรมัตถธรรมเป็นธรรมมันเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นะเข้าใจไหมคำถามจากคุณโรแลนด์ครับความฝันพิสูจน์ศีลของเราใช่ไหมครับเช่นเลิกเหล้าแต่ในฝันยังกินอยู่ความฝันมันเป็นแรงสะท้อนเขาเรียกว่าผลอันเกิดจากการกระทำนะหรือเรียกว่าจิตสะสมสิ่งใดไว้นะมันจะผลักดันออกมาในรูปแบบของความคิดและความฝันนะเป็นคุณสมบัติของจิตที่สะสมพลังงานบวกหรือพลังงานลบไว้คนที่ทำแต่คุณงามความดีส่วนใหญ่จะฝันแต่เรื่องดีๆไม่มีความกังวลเมื่อใจที่ปราศจากความกังวลในความฝันก็จะไม่กังวลไม่มีเมื่อใจที่มีความกังวลบีบคั้นแม้แต่ฝันมันก็จะฝันถึงในเรื่องกังวลนะความฝันนั่นเป็นผลนะผลสะท้อนอันเกิดจากการกระทำนะเป็นสมบัติของใจนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเรากังวลกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะมีความฝันถึงสิ่งนั้นนะเคยไหมจะไปสอบอะไรกังวลว่าจะติดหรือไม่ติดฝันแต่เรื่องนั้นหากใครจะไปสมัครงานก็ฝันในเรื่องนั้นแหละนะเคยไหมกลัวว่าเขาจะไม่รักก็ฝันถึงแต่เขาเคยไหมนะเพราะอะไรเพราะไอ้ความฝันมันเป็นการแสดงออกในรูปแบบหนึ่งของจิตเช่นกันนะใจที่มีศีลใจที่เป็นศีลในฝันมันก็ไม่ทำชั่วนะในฝันก็ไม่ทำชั่วทำชั่วไม่ได้แม้แต่ในฝันนะเป็นผลสะท้อนเลยวัดคุณภาพของจิตได้จากความฝันได้กล้าพูดเลยนะกล้าพูดเลยสามารถวัดคุณภาพของจิตจากความฝันได้นะเพราะอะไรเวลาเราหลับเนี่ยมันไม่มีสติเป็นตัวกำกับจิตนะมันเหมือนการปล่อยผีปล่อยหมาปล่อยสัตว์ที่ไม่มีคนคุมไม่มีเจ้านายที่มาคอยคุมมันอีกแล้วนะทีนี้มันจะใจที่มันมีความมันเป็นยังไงมันจะแสดงออกอย่างนั้นเลยในความฝันคนที่มีกามราคะมากก็จะฝันแต่เรื่องกามอย่างเดียวเลยฝันเรื่องอื่นไม่ได้พวกนี้ฝันแต่เรื่องกามคนที่มีความเชื่อในเรื่องภพชาติเรื่องมีความปรารถนาในเรื่องของพญานาคเรื่องของพญาครุฑเรื่องของอะไรก็ตามมันก็จะฝันถึงแต่พญานาคพญาครุฑนะคนที่มีความปรารถนาในทรัพย์สมบัติก็จะฝันแต่ละทรัพย์สมบัติ
นะฝนตกมาก็เป็นสมบัตินะมีคนเอาเงินสมบัติมาให้เยอะแยะมากมายขุดไปตรงไหนก็มีแต่สมบัติเพราะอะไรเพราะในใจมันมีความปรารถนาเรื่องสมบัตินะให้รู้เลยว่าความฝันเป็นผลสะท้อนของจิตนะเป็นการสะท้อนออกของจิตที่มันสะสมอะไรไว้นะมีไหมคำถาม ชี้แจงมีไหมครับทางโน้นชี้แจงหน่อย คำถามจากคุณชมพู่นะคะหนูทำชั่วตั้งแต่เด็กแล้วมาทำดีตอนโตมันบาปไหมคะ ไม่บาปนะไม่บาปทำดีคือดีนะอย่าท้อถอยใจ แม้แต่องคุลิมานนะผู้ที่ฆ่าคนมามากมายนะท่านทำความผิดมามากมายท่านก็กลับเป็นดีได้ บางคนดำมากับขาว บางคนขาวมากับดำนะบางคนดำมาดำไป บางคนขาวมาขาวไปนะแต่สิ่งสำคัญคือปัจจุบันเนี่ยนะเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วก็กลับตัวได้นั่นจึงเรียกว่าเลิศนะเป็นสิ่งที่เลิศไม่มีใครดีมาตั้งต้นไม่มีหรอกแม้แต่ตัวครูบาเองก็นะชั่วบ้างดีบ้างนะดีเฉพาะคนบางกลุ่มแล้วก็ชั่วเฉพาะคนบางกลุ่มเราไม่สามารถดีกับทุกคนได้หรอกนะธรรมชาติของมนุษย์เลยนะมีใครดีกับทุกคนได้เอาไม่มีทางเลือกดีเฉพาะบางคนนะแล้วก็ชั่วได้เฉพาะบางคนเท่านั้นนั่นคือธรรมดาของมนุษย์นะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะเราเป็นอยู่ด้วยอย่างนั้นนะเราไม่มีทางที่จะดีได้ตลอดกล้าพูดเลยแต่จงเลือกพยายามที่จะทำความดีให้ได้มากดีเฉพาะกับคนนี้ก็ได้นะยังเป็นประโยชน์นะกับอีกบางคนเราไม่จำเป็นต้องดีด้วยก็ได้บางคนดีมากๆนี่ทุกข์นะเพราะอะไรรู้ไหมไม่กล้าขัดใจใครเลยกลายเป็นความเดือดร้อนการที่ไม่กล้าขัดใจใครเลยเนี่ยกลับกลายเป็นการเดือดร้อนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปบางอย่างก็รู้จักปฏิเสธรู้จักขัดใจนะคำถามนะคะพระอาจารย์ครับอยากจะลบสัญญาเก่าทั้งหมดทำยังไงครับเพราะสัญญาเก่ากรรมเก่าทำให้ผมทุกข์มากครับฝึกอานาปานสตินะไม่มีใครลบสัญญาได้หมดหรอกแล้วการลบสัญญาเนี่ยแบบผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์นะจำอะไรไม่ได้นะถ้าหมายเอาการจำอะไรไม่ได้เลยเป็นการบรรลุธรรมก็คงไม่ใช่นะเพราะอะไรรู้ไหมพระพุทธเจ้าท่านจำได้ไหมแต่อดีตชาติของท่านทำไมท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าล่ะท่านไม่เห็นแล้วลบสัญญาความจำท่านทิ้งไปเลยท่านก็จำได้หมดว่านี่พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรสมัยนั้นเราพักอยู่ที่นั่นนะสมัยนู้นนะสมัยที่เราเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะถ้าก็เล่าถึงอดีตของท่านไม่เห็นท่านจะลืมเลยนะแต่ท่านลบอะไรรู้ไหมท่านสลัดอะไรทิ้งรู้ไหมสลัดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นทิ้งท่านยังจำได้เสมอในสิ่งเหล่านั้นและท่านยอมรับในสิ่งที่ท่านทำไปแล้วนะการยอมรับคือการปล่อยวางนะตัวครูบาเองจำได้หมดว่าเราทำชั่วอะไรมาบ้างเราทำไม่ดีกับใครมาบ้างเราจำได้หมดอะไรนะเราจำได้หมดเลยแต่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนกับมันเรายอมรับมันนะระหว่างปัจจุบันเนี่ยเราก็สำรวมระวังว่าเราจะไม่ทำอีกเราจะไม่ให้เราผิดพลาดอย่างนั้นอีกนะสร้างแต่กรรมที่ดีนะมันลืมไม่ได้หรอกนะเข้าใจไหมลืมได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นธรรมดาของขันธ์บางทีก็จำได้บางทีก็ลืมนะอย่าได้หมายว่าจะลืมไปหมดทุกอย่างบางคนนี่บ้านะบางคนบ้าอะไรรู้ไหมจิตสลัดสัญญาว่าเนี่ยลืมพอได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่าปฏิบัติไปปฏิบัติมามันจะลืมก็อยากเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ไงว่าจิตสลัดสัญญาจำนั้นก็ไม่ได้จำนี้ก็ไม่ได้นั่นแหละมันจะวุ่นวายเราไม่ชิจันจิตสลัดสัญญาดูสิ
ขับรถไปซื้อของจำทางกลับวัดไม่ได้เดี๋ยววุ่นเลยนะทีนี้นะเป็นปัญหาเลยนะคำว่าจิตสลัดสัญญาหมายถึงว่าสลัดอารมณ์ออกจากจิตนะอารมณ์ที่เคยยึดว่าเป็นศัตรูสลัดทิ้งไปแต่รู้ว่าเป็นศัตรูอารมณ์ที่เคยยึดว่าเป็นคนรักสลัดทิ้งไปแต่รู้ว่าเป็นคนรักแต่ความยึดมั่นในคนรักนั้นไม่มีความยึดมั่นในศัตรูนั้นไม่มีมันสลัดสิ่งเหล่านี้ต่างหากสลัดอารมณ์ออกจากจิตสลัดอุปาทานนะสลัดการปรุงแต่งว่าใช้ฝึกลืมคนรักเก่านะฮะใช้ฝึกสำหรับลืมคนรักเก่ามันจะลืมคนรักเก่าก็ต่อเมื่อมันมีคนรักใหม่มาแทนจริงไหมพี่น็อตแต่ให้ลืมทั้งหมดก็ไม่ได้หรอกมันก็ยังระลึกถึงเขาอยู่แต่มันมีของใหม่มาแทนไงคนนี้แหละใช่เลยว่าตอนมันอยากได้คนนี้แหละใช่เลยทำอะไรก็จะเอาเขาให้ได้พอเอาไปเอามาปุ๊บพอไม่ถูกใจก็ไม่ใช่แล้วนะก็ไปหาเอาใหม่มันก็ลืมคนเก่าเพราะมันมีคนใหม่ คำถามจากคุณเอกชัยนะคะ ต้นเหตุที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏคืออะไรครับแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ครับมันถามตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ยก็ยังดีนะที่รู้สึกตัวว่าเราเกิดมาทำไมนะแล้วอยู่เพื่ออะไรและจะไปที่ไหนนะหากการเวียนว่ายตายเกิดมีก็คงเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆนะเพราะรู้ว่าตัวเองเกิดมาแล้วมันทุกข์แล้วเห็นไหมคำถามนี้มันครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคำตอบของครูบานะตอบสั้นๆง่ายๆว่าหากไม่อยากเกิดนะหากไม่อยากเกิดอีกนะมีวิธีเดียวเท่านั้นนะคือทำลายนะอัตตาตัวตนทิ้งซะนะจะทำลายอัตตาตัวตนได้อย่างไรนะหนทางแห่งอานาปานสตินะหนทางเดียวเท่านั้นนะหากเราเป็นอยู่ด้วยอานาปานสติคำตอบทั้งหมดนะจะอยู่ตรงนั้นคำถามที่เราเคยสงสัยทั้งหมดจะถูกตอบด้วยอานาปานสตินะลองฝึกดูสินะแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อหรอกนะไม่มีใครเชื่อไม่มีทางเชื่อได้ว่าเฮ้ยเราฝึกอานาปานสติเนี่ยจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรจะสิ้นภพชาติได้อย่างไรนะเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จักย่อมตั้งคำถามสิ่งนี้ขึ้นมาย่อมไม่แน่ใจในหนทางนั้นตัวครูบาเองออกมาบวชครูบาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ครูบาเป็นคนที่รู้ชัดว่าถ้าครูบายังอยู่ที่เดิมนั้นก็ไม่ต่างจากเดิมหนทางนี้เป็นหนทางใหม่เขาเรียกว่าหนทางสายใหม่ที่ความเป็นที่ใจเรายังไม่รู้จักนะเป็นหนทางที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แต่เราก็ไม่เชื่อหรอกแต่ก็น่าทดลองนะน่าพิสูจน์ดูนะหากเราเชื่อตนเองปุ๊บเราก็ไม่พิสูจน์อ่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าลองสละให้พระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าหนทางนั้นมันจะมีจริงไหมแต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าก็เดินตามท่านดูสิเข้าใจไหมจะมีประเด็นในคำถามเนี้ยจากคุณมดคันไฟครับมาจาก YouTube ไม่น่าจะใช่คำถามแต่ว่าอาจจะเป็นคำแนะนำครับครูบาขออนุญาตอ่านให้ฟังได้ไหมคุณมดคันไฟบอกว่าตอบแบบนี้มหาปรริญญาปวดหัวเลยยกพุทธพจน์แล้วอธิบายพูดไปทีละขั้นอย่าคิดเอง
ถ้าคิดเองก็จะพูดไปเรื่อยครับ ก็ถูกของเขาแล้วนะท่านก็พูดถูกนะมันก็ถูกของท่าน แต่ลองดูลึกๆนะว่าครูบาพูดอยู่คนเดียวเนี่ยทุกคนฟังที่ฟังอยู่เนี่ยนะไม่รู้กี่ร้อยคนเหมือนกันนะได้ยินครูบาพูดอยู่คนเดียวบางคนได้ความลึกซึ้งบางคนได้เปิดมุมมองใหม่ๆได้ประโยชน์นะแต่ผู้ที่แสดงมาเมื่อกี้นะเป็นผู้ที่เจนจัดในความรู้นะเป็นผู้ที่เรียนมามากแต่กลับได้โทษเพราะใจคล้องกับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังว่ามันไม่ถูกกับสิ่งที่ตนเองต้องการได้ยินได้ฟังนะความรู้ที่เราเรียนมาทำไมมันกลับมาทิ่มแทงเราได้นะสู้คนที่ไม่ได้เรียนก็ไม่ได้คนเหล่านั้นเขากลับได้ประโยชน์ในการฟังนะหากมันเป็นสิ่งที่ผิดจากสิ่งที่ตัวครูบาแสดงเองครูบาเทศผิดแสดงผิดมันคงทุกคนฟังคงไม่ได้ประโยชน์สักคนถูกไหมคงฟังเป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมดแต่ทำไมบางคนได้ประโยชน์บางคนได้โทษนะมันอยู่ที่ผู้พูดหรืออยู่ที่ผู้ฟังเป็นหลักใหญ่จำไว้เลยนะว่าจำไว้เลยนะว่าแม้แต่พระปุถุชนก็สามารถสอนคนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ยกตัวอย่างเช่นมีพระอยู่ในสำนักหนึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ท่านสอนลูกศิษย์ของท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์จำนวนมากแต่ตัวอาจารย์เองกลับเป็นพระปุถุชนนะเป็นพระปุถุชนที่ไม่ได้บรรลุธรรมแม้แต่ขั้นใดนะจนท่านรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะพระพุทธองค์ทักท่านว่านะทักท่านว่าใบลานเปล่าใช่ไหมนะความหมายของใบลานเปล่าคือว่ายังไงนะคือผู้ที่แสดงธรรมได้อย่างฉะฉานแต่ภายในนี้ว่างเปล่าเลยไม่มีสมบัติแต่ปากบอกโอ้อวดความร่ำรวยแต่ความจริงกลับไม่มีสมบัติแม้แต่น้อยแต่ปากในพร่ำบ่นพูดแต่ความร่ำรวยนี่เรียกว่าใบลานเปล่านะแต่ทำไมท่านถึงสอนพระลูกศิษย์ของท่านเป็นพระอรหันต์ได้หมดมันไม่ได้อยู่ที่ผู้พูดมันอยู่ที่ว่าผู้แสวงหาอะไรผู้ฟังนั้นกำลังแสวงหาอะไรนะหากแสวงหาโทษก็ได้โทษหากแสวงหาประโยชน์ก็ได้ประโยชน์การใจของท่านกำลังจับจ้องอยู่กับสิ่งใดนะไปในเล้าไก่ท่านจับจ้องหาแต่ขี้ท่านก็ได้แต่ขี้ท่านมองหาไข่ไก่ท่านก็ได้ไข่ไก่นะเพราะในเล้าไก่นั้นมีทั้งไข่ไก่และขี้ไก่นะใจนั่นแหละนี่เขาเรียกว่าใจที่ฉลาดหรือใจที่โง่เขลามันอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่อยู่ที่ความรู้ที่จำได้มากว่าท่องบนคำของพระพุทธองค์ได้แค่ไหนไม่เกี่ยวเลยต่อให้ท่านไม่รู้จักคำของพระพุทธเจ้าแม้แต่คำเดียวแต่ใจที่มันโน้มเอียงไปทางการพัฒนาหาประโยชน์นั่นเรียกว่าผู้มีธรรมผู้แสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองผู้พัฒนาตนเองนั่นเรียกว่าผู้ปฏิบัตินะมันต่างจากผู้ที่รู้มากเรียนมากกับขนขวายเอาแต่ความรู้นะของตนไปเทียบเคียงกับตำรานั้นตำรานี้คอยตำหนิคนนั้นคนนี้นะไม่เกิดประโยชน์นะคนใดที่แสดงความรู้ไม่ถูกกับสิ่งตัวเองรู้นะคอยไปหัดประหารไปถกไปเถียงกันมันจะเกิดประโยชน์อะไรเพราะอะไรเพราะเข้าไม่ถึงความรู้สึกแห่งใจมองไม่เห็นใจตัวเองเลยว่าข้องเคืองอยู่กับสิ่งใดฟังไว้ให้ดีผู้เจนในความรู้ตัวครูบาเองนี่ไม่มีความรู้จึงแสดงความโง่ๆแบบครูบานี่แหละนะส่วนผู้ฟังที่มีความฉลาดย่อมได้ประโยชน์นะวันนี้ก็สมควรแล้วนะเน้นให้สักดอกหนึ่ง เอาครูบาครับในสมัยพระพุทธเจ้าเองก็มีลูกศิษย์พระองค์อื่นลูกศิษย์พระโมคคัลลานะลูกศิษย์พระสารีบุตรเยอะแยะอยู่นี่ครับครูบาก็ต่างกันสอนอยู่ใช่ไหม โอ้ย
ใครมันก็อยากพูดคำพระพุทธเจ้าได้ทั้งหมดนั่นแหละหากมันจดจำคำพระพุทธเจ้าได้หมดครูบาก็จะพูดคำพระพุทธเจ้าได้หมดนั่นแหละแต่ดูเจตนาดีว่าเราสอนไปทางไหนนะเราสอนไปในทางความไม่ยึดมั่นถือมั่นท่านกับยึดมั่นถือมั่นนะยึดมั่นในความรู้นะในตำรับตำราของตนที่ตนเรียนมานะเราสอนให้ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นสอนให้ปล่อยวางรู้จักก็ปล่อยวางไปนะสติปัญญาตัวครูบาเองมีแค่นี้ก็สอนได้แค่นี้แหละนะก็ยอมรับว่าสติปัญญาเรานี่ยังน้อยยังโง่อยู่นะแต่เราก็หวังว่าไอ้สติปัญญาอันโง่เขลาของเราเนี่ยจะพอเป็นประโยชน์กับโลกนี้บ้างนะไม่เป็นอติมักบุคคลไม่เป็นคนสุดท้ายของศาสนานะยังพอมีเชื้อสายต่อแนวนะยังสามารถพาจูงคนเนี่ยทำประโยชน์นะยังสามารถจูงคนทำประโยชน์กับโลกใบนี้ทำประโยชน์กับคนอื่นได้ทำประโยชน์กับตนเองได้นะนิดหน่อยไม่มากหรอก นิดหน่อยได้สักคนหนึ่งก็ถือว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วนะเกิดมาไม่เสียชาติพบพระพุทธศาสนาแล้วนะอย่าเที่ยวไปดูใจคนอื่นเลยนะดูใจตนเองดีกว่านะมองให้มันลงลึกในใจตนเองนะถึงจะเรียกว่าผู้ที่สมควรแก่ธรรมผู้ที่มีธรรมนะเข้าใจไหม ครูบาคือบางทีมันไปศึกษามาเยอะมันจำได้มันก็ร้อนวิชา โอ้ยเราเคยผ่านมาก่อนแล้วเนี่ยเราเป็นมาก่อนแล้วเราถึงรู้จักเนี่ยคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีนะเพราะอะไรเพราะมันดีอยู่คนเดียวไงนี่พูดถึงตัวเองนะพูดถึงตัวครูบาเอง ผมก็ตกใจเลยเมื่อกี้ ไม่พูดถึงตัวเองเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้นแล้วก็ว่าเรามีความรู้มากศึกษามามากมองไปเห็นพระแค่พระยืนฉันน้ำตำหนิพระแล้วแต่ไม่เคยเห็นความไม่เคยเห็นใจตัวเองที่มันน่ารังเกียจนะใจที่คอยตำหนิคนนั้นคนนี้ไม่เคยเห็นเลยนะดูแต่ภายนอกคอยที่ไปทำความสะอาดแต่บ้านคนอื่นนะอยากให้แต่บ้านคนอื่นสะอาดสะอ้านนะแต่บ้านตัวเองนี่สกปรกรกลุงลังไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยทำความสะอาดนะไม่มีประโยชน์นะเข้าใจไหมก็อาจจะหาคนคุยด้วยยากหน่อยครับครูบาเพราะว่า ก็มีคนคุยกับเขาเนี่ยนะเที่ยว พอความรู้มันเยอะแล้วมันฟังไม่ได้ครับ นะเมื่อก่อนพี่น้องก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอฮะ ก็เป็น จริงไหม สักพักอยู่ครับครูบาฟัง โอ้ คน ย อื่นไม่ได้ครับ แต่ก่อน เอ๊ะ นี่ ถ้าเข้าไปถึงวงเนี่ยคือต้องรอพูดอย่างเดียว ใช่ ครับ เชื่อไหมว่าคนประเภทนี้ถ้ามันเป็นนักบวชนะก็ไม่อยู่กุดตัวเอง ทำไมครับครูบา นะมันจะไปกุดคนอื่น มันอยากไปสอนคนอื่นนะเห็นใครก็อยากบอกอยากสอนได้หมดนะคนประเภทนี้นะ ครูบาแต่เขาว่าจะเจตนาดีนะครับ เจตนาน่ะดีนะเจตนาดีอยากรักษาศาสนาไงแต่ไม่รู้จักว่าศาสนาคืออะไรไงนะรักษาไปเถอะรักษาคัมภีร์น่ะนะให้รักษาไปนะถ้าคิดว่าศาสนาคือความรู้อย่างนั้นนะศาสนาคือใจนะอาศัยคัมภีร์เพื่อรักษาใจนะเอาในคัมภีร์ในตำรานะเพื่อฝึกใจนะนี่คือศาสนาศาสนาที่แท้จริงคือเอาความรู้มาขัดจิตขัดใจมาทำความสะอาดใจตนเองเพื่อให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ของใจไม่ใช่เอาความพีนั้นไปทิ่มแทงคนอื่นนะเอาไปทิ่มแทงคนนั้นทิ่มแทงคนนี้ไม่เกิดประโยชน์หรอกมันจะทิ่มแทงตัวเราเองนั่นแหละนะพอครูบาสวนไปอย่างนี้ก็เริ่มเคืองใจไม่พอใจเห็นไหมไหนมาเป็นอิสระนะความรู้ที่เราเรียนมาเป็นอิสระได้ไหมนะมาทำให้ตัวเองพ้นออกจากอารมณ์เหล่านี้ได้ไหมจากความพอใจไม่พอใจได้ไหมนะจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่างเถอะนะแต่ครูบาเชื่อว่านะหากเขามองเข้าไปในใจของเขานะเขาจะได้ประโยชน์มากเลยนะเพราะความรู้เขามีอยู่แล้วนะแค่เขามองลงไปในหัวใจของเขาแหละเขาจะเอาความรู้ที่เขามีนะมาทำความสะอาดใจเขานะคนประเภทนี้จะมีประโยชน์ต่อโลกมากนะจะมีประโยชน์ต่อโลกมากเลยครูบาเองก็ศึกษาพุทธวจนะมาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอครับ ใช่นะ
อยากจะบอกว่าซีดีทุกแผ่นเรามีหมดเลยนะมีทุกเล่มด้วย มีทุกเล่มพุทธวจนะนะมีทุกเล่ม อาจจะศึกษามานานแล้วด้วยซ้ำครูอาจารย์ นาน ครับ นะจนเราเลิกศึกษาดูแหละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะศึกษาแล้วก็ไปตีคนอื่นไงนะ มันก็ เชื่อไหมว่า ตอนนั้นเรามองไม่เห็นพระเลยนะทั้งที่พระพุทธองค์บอกว่าให้เคารพผู้ที่มีศีลนะใจเราไม่เคยเคารพผู้มีศีลเลยตำหนิพระไปเรื่อยเลยตอนนั้นนะพระองค์นั้นก็ไม่ดีพระองค์นี้ก็ไม่ดีเลวไปหมดเลยตอนนั้นนะทั้งที่เราก็ศึกษามาว่าพระพุทธองค์บอกว่า แม้แต่ภิกษุณีผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์บวชมามากพรรษาคือพูดบวชมานานแล้วก็ต้องแสดงความเคารพใจนั้นต้องนอบน้อมความเคารพแม้แต่ภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่เพียงวันเดียวโอ้ยไอสิ่งที่เรา ด้วยครับผม ฮะ ห้ามสอนด้วยครับ ใช่นะไม่ได้บอกไม่ได้สอนหรอกนะแต่ว่าอะไรรู้ไหมความเป็นจริงน่ะบ่ใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเห็นไหมรู้แต่ว่าไม่ได้เอามาช่วยขัดใจตัวเองเลยนะมีแต่พระเร็วๆตอนนั้นน่ะนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะใจมันเลวใจเราเองนี่แหละที่มันสกปรกมันเลยก็เลยเอาความสกปรกนี่ไปเทียบวัดคนนั้นวัดคนนี้นะเห็นพระขับรถนี่ก็ไม่ได้แล้วพระเลวพระใส่รองเท้าหรูๆก็ไม่ได้นะทั้งที่ไม่เคยรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่ท่านได้มานั้นมันได้มาอย่างไรเพียงแค่ตาเห็นปุ๊บตัดสินปั๊บด้วยความรู้ของตนเองนะได้สติเพราะอะไรรู้ไหมพี่น็อต ครับ เพื่อนบอกว่าอะไรรู้ไหมมึงไปเลิกเหล้าให้ได้ก่อนมึงค่อยมาสอนกูคำนี้คำเดียวของเพื่อนคนนี้ทำให้ครูบามีสติขึ้นมา ตอนนั้นครูบาคุยกันอยู่ไหนครับ ครูอยู่ที่อินเดีย โอ้สถานที่ของพระพุทธเจ้าด้วย ใช่ ที่เมืองขยานั่นแหละเรากินเบียร์อยู่ที่หน้าวัดพอดีเบียร์เป็นเบียร์อินเดียนะมันตกขวดละประมาณ200 บาทเมาเมาปุ๊บพูดธรรมะไอ้พวกเมาธรรมะนี่ไปไหนมันก็จะพูดแต่ธรรมะมันพูดอย่างอื่นไม่ได้เลยจนเพื่อนมันบอกมึงไปเลิกเหล้าให้ได้ก่อนค่อยมาสอนกูตั้งแต่วันนั้นมานี่ยุดทุกอย่างเลยเห็นตัวเองทั้งหมดทวนกลับมานั่งทวนตัวเองโอ้โหเรานี่มันโง่แสนโง่เห็นหมดเลยทุกอย่างเลยค้ำตัวเองหมดเขาเรียกว่ารู้สึกตัวขึ้นมาบ้างครูบาแล้วช่วงนั้นทำไมมันพูดแต่ธรรมะมันไม่พูดเรื่องทั่วไป เมาธรรมเมาความรู้นั่นแหละคือความหลงความเมาคือยังไม่รู้สึกตัวคนเมานี่ไม่รู้สึกตัวหรอกยิ่งศึกษามากฟังมากรู้มามากโอ้ยเมาความรู้สำคัญว่าตนนี้มีความรู้มากมีปัญญามากแต่ไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นโง่ที่สุดเธอไม่รู้หรือเมื่อไหร่เธอสำคัญว่าเธอรู้นั่นแหละคือเธอหลง อาจจะยังศึกษาไปไม่ถึงจุดนี้มั้งครับแต่ว่าคนประเภทนี้นะถ้ากลับมามองใจตัวเองนี่จะเป็นประโยชน์ต่อโลกมากเส้นทางนี้เราผ่านมาแล้วเข้าใจดีแล้วก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งด้วยก็หวังว่าจะทำความสะอาดบ้านของตัวเองบ้างนะเอาละมั้งเนอะ ครับ พอสาธุครับ